ผมต้นเกตนันท์ ตันตราพรครับวันนี้จะมารีวิวเลนส์ XF 30 มิลลิเมตรของตัว Fujifilm ซึ่งเป็นเลนส์ตัวใหม่ของเขานะครับเป็นระยะเลนส์ที่มีคุณสมบัติที่น่าสนใจหลายอย่างมากครับอย่างแรกก็คือมันเป็นเลนส์ที่น้ำหนักเบามากๆไม่ว่าเราจะถ่ายสตรีทจะถ่ายภาพด็อกิเมนทรีจะถ่ายภาพคนจะถ่ายภาพธรรมชาติต่างๆเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ถ่ายได้ทุกอย่างเลยโดยเฉพาะความสามารถที่เป็นมาโครของเขาซึ่งทรงส่วนนี้ค่อนข้างที่จะตรงกับทางสายงานที่ผมทำอยู่เป็นประจำครับก็คือการถ่ายภาพมาโครโฟโตกราฟีถ่ายภาพแมลงถ่ายภาพธรรมชาติที่แบบต้องการเข้าใกล้มากๆครับเพราะว่าไอเลนส์ตัวนี้มันสามารถเข้าใกล้วัตถุได้ถ้าเกิดจากหน้าเลนส์นะครับแค่ 1.2 เซนติเมตรแทบจะระยะเผาขนกับตัววัตถุที่เราจะถ่ายเลยแล้วก็บวกกับที่กล้องตัวนี้มันเป็นกล้อง APS-C ซึ่งจะมีกำลังขยายมากกว่าตัวกล้อง Full Frame ปกติอยู่แล้วเลนส์ตัวนี้ทำให้เราสามารถเห็นได้แบบมากกว่า1:1อีกครับประกอบด้วยชิ้นเลนส์ทั้งหมด11ชิ้นแบ่งออกเป็น9กลุ่มนะครับแล้วก็จะมีชิ้นเลนส์พิเศษด้วยที่เป็น aspherical lens ทั้งหมดแบบ3ชิ้นเลนส์แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งครับซึ่งเป็นแบบเลนส์ ED เป็นแบบชิ้นเลนส์พิเศษอีกตัวหนึ่งนะเลนส์ตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่30มิลลิเมตรสำหรับกล้อง APS-C ครับเป็นระยะทั่วไปที่เราใช้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับในส่วนขององศารับภาพของเลนส์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 50.7 องศาซึ่งเป็นระยะ Field Normal ที่เราเห็นกันนะครับพ่วงต่างๆของรับแสงที่ละเอียดมากๆครับถึง19สต็อปเลยทีเดียวก็คือเราสามารถหมุนรูรับแสงเพื่อปรับได้ถึง19ครั้งนะครับโบเก้ที่เราจะได้จากตัวนี้จริงๆตัวนี้มีโบเก้ที่สวยมากๆครับเป็นแบบกลมดิกสวยงามเลยจากใบขอบเลนส์ของเขานะครับถึง9ใบนะตัวรูรับแสงนะครับตัวนี้สามารถปรับรูรับแสงได้ตั้งแต่ 2.8 จนถึง 22 ครับในส่วนของฟิลเตอร์ของเลนส์ตัวนี้นะครับอยู่ที่43มิลลิเมตรครับซึ่งเป็นขนาดระยะที่เราสามารถหาตัวฟิลเตอร์มาได้ครับสำหรับคนที่สนใจเลนส์ตัวนี้ก็ไปหาซื้อฟิลเตอร์กันไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้นะครับที่ผมถ่ายมาโครอย่างเงี้ยผมอาจจะต้องการฟิลเตอร์ที่ช่วยจะลดแสงไฮไลท์ต่างๆอย่างเช่นใช้ฟิลเตอร์พวกโพลาไรซ์สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับอยู่ที่195 กรัมเท่านั้นเองอย่างผมต้องไปถ่ายภาพในฟิลบ่อยๆลงไปถ่ายแมลงในพื้นที่ของเขาอย่างเงี้ยการมีเลนส์ที่เบามันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มหาศาลมากๆครับเราต้องถือกล้องอยู่ตลอดเวลาแล้วน้ำหนักมันส่งผลต่อแบบการขยับของมือซึ่งถ้าเกิดมือเราสั่นหรืออะไรต่างๆแค่นิดเดียว subject เราเล็กมากมันมีผลกับภาพมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆครับอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆสำหรับเลนส์ตัวนี้ก็คือมันมี water resistant มันทนแดดทนฝนทนละอองน้ำทนสภาพที่มีความชื้นสูงมันก็ยังทำงานได้ตามปกติครับก็คือผมเคยเอาไปถ่ายกลางฝนมามันโดนเม็ดฝนมันก็ยังสามารถทำงานได้เป็นปกติครับบางภาพที่เราอยากจะพ่นละอองน้ำเวลาถ่ายในสตูดิโออย่างเงี้ยครับตัวเลนส์เราก็ไม่มีปัญหาเราก็สบายใจได้ที่เราจะพ่นละอองน้ำให้เราได้ภาพอย่างที่เราต้องการชิ้นเลนส์พิเศษของเขานะครับในการที่จะช่วยตัดขอบสีม่วงเวลาเราถ่ายย้อนแสงเข้าไปเต็มๆนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ดีมากๆอันนึงเลยครับเรามีเลนส์ที่สามารถทั้งทนทานต่อสภาพอากาศสามารถถ่ายย้อนแสงได้โดยที่มีผลกระทบน้อยมากๆกับภาพที่เราต้องการนะครับคือมีอิสระมากขึ้นในการที่เราจะถ่ายภาพนะครับในส่วนของคนที่ถ่ายทางด้านมาโครนะครับมันจะมีเทคนิคนึงที่เรียกว่าโฟกัสสแต็กกิ้งก็คือการที่เราถ่ายภาพในช่วงระยะชัดต่างๆแล้วก็เอาภาพมารวมกันเพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดทั้งภาพนะครับอย่างที่คนที่ถ่ายมาโครหลายๆคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเวลาเรายิ่งเข้าใกล้วัตถุมากๆระยะโฟกัสระยะความคมของภาพเดฟที่เราจะได้มันจะยิ่งบางลงเรื่อยๆเราก็เลยต้องใช้เทคนิคที่เรียกว่าการสแต็กกิ้งเพื่อจะรวมความคมชัดเพื่อให้มันคมตั้งแต่หัวจนถึงปลายของตัวแมลงแล้วก็ยังมีน้ำหนักของตัวเลนส์ที่เบามากๆเราแทบจะทำการ handheld stacking ก็คือการที่เราเล็งไปถ่ายที่ตัวแมลงตั้งแต่ด้านหน้าแล้วค่อยๆขยับตัวเราทีละนิดทีละนิดทีละนิดเพื่อเก็บความคมชัดตั้งแต่หัวจนถึงท้ายของตัวแมลงได้เลยครับแล้วค่อยเอาภาพเหล่านั้นมารวมกันในคอมทีหลังทำให้แบบเราได้ภาพที่คมชัดแล้วก็เป็นภาพที่ดูแบบมีพลังมากๆอีกหนึ่งในคุณสมบัติของตัวชิ้นเลนส์ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือการที่เขามีระบบ inner focus ครับเวลาที่เราหมุนหรือเราเปลี่ยนระยะโฟกัสแล้วน่ะตัวเลนส์จะไม่เพิ่มขนาดออกไปเพราะว่าตัวการยืดขยายของตัวการโฟกัสของเขาอะมันอยู่ภายในตัวชิ้นเลนส์อยู่ในตัวกรอบของเลนส์เรียบร้อยแล้วสำหรับผมเวลาถ่ายตัวแมลงถ่าย subject อะไรต่างๆในธรรมชาติการที่ตัวเลนส์มันเพิ่มขนาดหรือมันมีแบบการมีเสียงมีแมคานิกต่างๆที่มันจะเพิ่มเสียงรบกวนนะครับมันค่อนข้างที่จะส่งผลเยอะมากกับที่จะทำให้ตัว subject
ของผมตกใจเพราะฉะนั้นอาการที่ยิ่งมีสิ่งรบกวนเหล่านี้ยิ่งน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์มากๆในการที่เราจะสามารถได้โมเมนต์ดีๆของพวก subject ที่เป็นแมลงออกมานะครับซึ่งฟังก์ชันตัวนี้ครับมันก็มีประโยชน์สำหรับการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับเป็นเลนส์ที่ออโต้โฟกัสโหดมากๆเคยเอาลองไปถ่ายผึ้งซึ่งผึ้งมันบินเร็วมากแล้วไอตัวเลนส์ตัวนี้มันพยายามที่จะแทร็กตามผึ้งให้ผมทำให้ผมได้ภาพผึ้งที่แบบบินอยู่กลางอากาศขึ้นมาได้ครับหลังจากที่ผมได้ลองใช้ตัวเลนส์ XF30 Macro ตัวนี้นะครับข้อดีที่ผมชอบมากๆเลยอย่างแรกก็คือการที่มันสามารถเข้าใกล้วัตถุได้เยอะมากๆครับการที่เรายิ่งเข้าใกล้ได้เยอะมากๆอย่างเงี้ยเราได้กำลังขยายเยอะขึ้นด้วยน้ำหนักที่เบาของมันช่วยส่งผลเยอะมากๆกับการที่ทำให้เราสามารถถ่ายมาโครได้อย่างสนุกมากขึ้นครับชอบที่มันสามารถทนต่อสภาพอากาศต่างๆได้อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือการที่ไอเลนส์ตัวนี้มีออโต้โฟกัสที่เร็วมากๆก็คือเราแทบจะแผนกล้องแล้วมันก็จะมีโฟกัสที่วิ่งตามแมลงตัวนั้นให้ได้เลยครับมันทำให้เราสามารถเลือกที่จะเก็บโมเมนต์ต่างๆของตัวแมลงตัวนั้นได้ง่ายขึ้นครับนอกจากความพกพาง่ายของมันแล้วนะก็เป็นเลนส์ที่มีความสามารถที่หลากหลายเราสามารถใช้งานได้ในหลายสถานการณ์มากๆครับถ้าเกิดใครสนใจเลนส์ตัวนี้ก็ลองไปหามาลองเล่นกันได้นะครับ